ฉลองครบรอบ100,000 ซับนะคะบีมเริ่มเข้าวงการนี้ได้ยังไงคือคำถามเนี้ยมันแบบมันจึกมากเลยค่ะมันจี้ใจมากเรื่องแบบความรักเรื่องแฟนฮัลโหลสวัสดีค่ะ welcome back to my channel นะคะเย้คลิปนี้นะคะก็ไม่มีอะไรมากบิมก็จะทำเป็นคลิปแบบว่าตอบคำถาม Q&A ฉลองครบรอบ100,000 ซับนะคะคือแบบว่าจริงๆอ่ะวันนี้เป็นวันที่19 สิงหาแล้วคือคนซับบีมอ่ะ100,000แล้วก็ 1,000 คนแล้วนะคะเดี๋ยวบีมจะขึ้นไว้ให้คือบีมอ่ะไม่ได้อัดตั้งแต่วันแรกที่มันถึงเพราะว่าวันนั้นอ่ะบีมมีไปพัทยากับที่บ้านนะคะก็น่าจะได้เห็นคลิปกันไปแล้วหรือว่าอาจจะยังไม่ได้ลงบีมก็ไม่แน่ใจแต่ว่าก็นั่นแหละคือเป็นอะไรที่บีมรู้สึกขอบคุณมากๆคือแบบแตงฟูมากๆแล้วก็จริงๆอ่ะคือเหมือนบีมอ่ะแอบตั้งโกเอาไว้ว่าก่อนสิ้นปีอ่ะบีมอยากให้ถึง100,000 ซับแต่ว่าตอนนี้ก็คือแบบประมาณเดือน8เองแล้วคือแบบคือมันมาได้ขนาดเนี้ยคือบีมรู้สึกว่าแบบบิมดีใจมากๆแล้วบิมก็รู้สึกขอบคุณมากๆแบบขอบคุณมากๆมากๆมากๆจริงๆที่มีทุกคนคอยอยู่ด้วยกันแล้วก็มาคอยดูแบบมาคอยคอมเมนต์มาดูคลิปบีมหรือว่ามาแบบแนะนำติชมไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คือบีมเวลคัมมากๆหมดเลยนะคะแล้วก็คือรู้สึก thankful แบบ appreciate มากๆที่เรามากันถึงแบบตรงนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นครอบครัวที่ใหญ่อะไรมากแต่สำหรับบีมคือมัน meaningful มากๆแล้วบีมก็รู้สึกว่าแบบบีมดีใจมากๆจริงๆที่แบบที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในชีวิตทุกคนแบบมีคนมาคอยดูบีมหรือว่าวันที่ทุกคนเหนื่อยๆแล้วกลับมาดูบีมเวลากินข้าวเหงาๆตื่นเช้าก่อนไปทำงานก่อนนอนแล้วก็แบบนึกถึงคลิปบีมอะไรอย่างเงี้ยบีมก็รู้สึกว่าแบบบีมดีใจมากๆจริงๆบีมจะตั้งใจทำคลิปมากๆแล้วก็เหมือนพัฒนาตัวเองพัฒนาคอนเทนต์เรื่อยๆออกมาให้ทุกคนดูนะคะก็อย่าเพิ่งทิ้งกันไปไหนนะแล้วก็นั่นแหละก็คือสัญญาว่าจะทำอะไรออกมาให้ดูเรื่อยๆนะคะขอบคุณทุกคนจริงๆนะที่มาดูกันแล้วก็ที่แบบชื่นชอบในสิ่งที่บีมทำโอเคก็เพื่อให้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันจริงๆเหมือนแบบวิดีโอเนี้ยเป็นวิดีโอที่บีมอยากทำมานานมากๆแล้วก็คนขอมาเยอะมากๆแต่บีมไม่ได้มีโอกาสมาทำสักทีนะคะก็คือเป็นเหมือนคล้ายๆ Q&A คือล่าสุดอะบีมตั้งโพลไปใน IG นะคะแบบฉลองครบรอบ100,000 ซับเนาะก็บีมให้ทุกคนถามคำถามกันเข้ามานะคะเดี๋ยววันนี้บีมก็จะเลือกมาตอบจากคำถามที่บีมได้รับนะคะซึ่งจริงๆมันเยอะมากบีมก็คืออาจจะตอบไม่หมดแต่ว่าบีมอาจจะเลือกมาตอบให้ได้มากที่สุดนะคะโอเคขอมาเริ่ม Q&A แรกกันด้วยการแนะนำตัวก่อนเลยนะคะก็ชื่อบีมนะคะสลีดาประสิทธิ์ดำรงปีนี้บีมอายุ23 ปีคือบีมเกิดปี 2000 นะคะหรือว่า2543วันเกิดบีมก็คือ22 มกรานะคะแล้วก็บีมเรียนที่อะไรวะบิมเรียนไฮสคูลที่นานาชาติเอกมัยนะคะบิมเรียนตั้งแต่เกรด2ถึงเกรด10เสร็จปุ๊บบิมก็สอบ IGCSE มา IGCSE มันก็เป็นเหมือนแบบการสอบเทียบคือบิมไม่ได้จบม.6 ก็คือจบแค่เกรด10ก็คือม.4 เสร็จปุ๊บบิมก็สอบเทียบเข้ามหาลัยเลยตอนมหาลัยบิมก็เรียนที่ MUIC นะคะหรือว่า Mahidol International บิมเรียน Major Marketing นะคะหน้าตาดูเหมือนคนเรียน Marketing ป่ะแต่ว่าคือ2 ปีแรกเป็นเรียนที่ม.นะคะแล้วก็2 ปีหลังคือพอมีโควิดมาบิมก็เลยได้เรียนออนไลน์ก็ช่วงนั้นเป็นช่วงที่บิมเริ่มทำงานนะคะคือจริงๆบิมเริ่มทำงานตั้งแต่ประมาณ18คือบิมเข้ามหาลัยตั้งแต่16เพราะว่าบิมสอบเทียบทุกคนเข้าใจว่ามันเด็กมากแล้วก็แบบเหมือนตอนนั้นเรายังไม่ได้รู้อะไรมากคือตัดสินใจอะไรไม่ค่อยได้เพราะว่ามันเด็กมากๆนะคะก็2 ปีเรียนไปปุ๊บประมาณ18หลังจากนั้นก็คือเริ่มทำงานเพราะว่าโควิดเนาะอย่างที่บอกไปแล้วก็คำถามที่2นะคะก็คือบีมมีพี่น้องทั้งหมด3 คนรวมบีมนะคะก็คือจะมีพี่สาวชื่อแบมก็คือจะแบมนั่นเองทุกคนน่าจะแบบเคยเห็นเขาในหลายๆคลิปบีมเนาะแล้วก็เป็นบีมเป็นคนกลางแล้วก็มีน้องชายชื่อบอลนะคะน้องบอลก็คือยังเรียนอยู่เขาเรียนหมอทุกคนเรียนโรงเรียนเดียวกันหมดเลยบีมเรียนมหาลัยเดียวกับเจ้าแบมแต่ว่าน้องบีมก็คือเรียนหมอแล้วก็คำถามต่อไปนะคะบีมสูงแล้วก็หนักเท่าไหร่นะคะคือบีมสูง161นะคะคือถ้าเจอหลายๆคนเจอตัวจริงจะแบบตกใจว่าแบบเฮ้ยทำไมตัวจริงแบบตัวแค่นี้อะไรเงี้ยแล้วก็น้ำหนัก43นะคะประมาณ43-44แล้วแต่ช่วง
แล้วก็คำถามต่อไปนะคะก็คือเรื่องของการทำงานใช่ปะคือมันมีหลายคนถามมาว่าแบบบีมเริ่มต้นเส้นทางนี้ยังไงได้บ้างแล้วอะไรถึงมาทำให้ YouTube คือหลักๆนะคะตอนนี้ที่บีมทำงานอยู่ก็จะมีงานถ่ายแบบงานรีวิวแบบอินฟูใน IG แล้วก็ทำ YouTube แล้วก็มีธุรกิจของตัวเองนะคะนั่นก็คือ Bida Beauty นั่นเองแล้วก็ในเร็วๆนี้เดี๋ยวจะมีแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งที่กำลังจะเปิดนะคะก็คือแบบทำเยอะมากๆเลยบิมสาบานว่ามันยุ่งมากๆคือมีแต่อะไรก็ไม่รู้ไปหมดในทุกๆวันนะคะแต่ว่าบิมมีความสุขมากๆในการทำงานบิมเป็นคนที่ชอบทำงานมากๆแล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบ productive นะคะแบบที่ทุกวันเรามีอะไรให้ทำอะไรอย่างเงี้ยก็มาเริ่มถึงจุดเริ่มต้นนะคะว่าบิมเริ่มเข้าวงการนี้ได้ยังไงก็คืออย่างที่บิมบอกไปตอนประมาณปี 2มันคือช่วงโควิดเนาะเราอยู่บ้านแล้วบิมก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะชอบแต่งตัวอยู่แล้วชอบเรื่องความสวยความงามชอบดูYouTube ชอบแต่งหน้าซื้อเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วบิมก็รู้สึกว่าบิมอยากทำบ้างคือเคยอยากทำ YouTube มาตั้งแต่เด็กๆแล้วนะคะแต่ว่าไปเริ่มใน IG ก่อนแล้วมันเป็นช่วงที่แบบว่า Reels มันเพิ่งมาพอดีฮิตพอดีบิมก็ทำคลิปแต่งหน้าแล้วบิมก็มีแบบบิมก็ไปคาเฟ่ถ่ายรูปเล่นกับเพื่อนอะไรเงี้ยแล้วบิมก็ลงใน IG เสร็จปุ๊บก็มีร้านติดต่อมาให้ไปถ่ายแบบแล้วพอมี1ร้านปุ๊บหลังจากนั้นก็คือมาเรื่อยๆเลยก็คือเริ่มจากการถ่ายแบบก่อนมันมีช่วงที่บิมอยู่ประมาณปี 3บิมถ่ายแบบทุกวันจริงๆเช้าบ่ายแล้วก็บางวันที่บิมเรียนนะคะบิมก็จะลงคลาสให้มันเป็น8 โมงถึงเที่ยงคือ8 โมงเช้าถึงเที่ยงเรียนเสร็จบ่ายโมงบิมขับเข้ามาในเมืองคือบิมเรียนมหิดลสารยาบิมก็บ่ายโมงคือบิมขับมาแล้วแต่งหน้าในรถขับมาถ่ายงานบ่ายโมงถึง4 โมงเนี้ยแล้วก็ค่อยกลับบ้านคือบิมทำอย่างนั้นเป็นประมาณเกือบ2 ปีก็ถามว่ามีความสุขไหมบิมมีความสุขแต่ว่าเหนื่อยมากๆแล้วมันก็กลายเป็นว่าเราไม่ค่อยมีเวลากับแบบสิ่งที่มอหรือว่าไม่ได้ไปร่วมกิจกรรมไม่ได้นัดกินข้าวกับเพื่อนเพราะว่าเราแบบเรียนเสร็จเราก็ต้องรีบไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็รู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่บิมแฮปปี้บิมมีความสุขมากเพราะบิมชอบทำงานก็คือพอเริ่มถ่ายแบบมาเรื่อยๆปุ๊บแล้วก็จะมีแบบรีวิวเสื้อผ้ารีวิวของ Product ทำวิดีโออะไรเงี้ยมันก็ต่อยอดมาเรื่อยๆนะคะส่วน YouTube คือบิมเพิ่งมาทำประมาณปีที่แล้วเองคือตอนแรกนะที่บิมทำ YouTube บิมไม่ได้กะจะเอาเป็นหลักเลยด้วยซ้ำบิมแค่อยากทำเล่นๆเพราะว่าบิมชอบอัดคลิปชอบแบบทำนู่นทำนี่อะไรอย่างงี้อยู่แล้วเนาะแต่ว่าเหมือนแบบพอบิมทำมาเรื่อยๆกลายเป็นว่าบิมใส่แพชชั่นตรงนั้นเข้าไปเยอะมากๆแล้วบิมแบบเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นมากๆแล้วกลายเป็นว่าบิมหลงรักในการทำคลิปแล้วก็ทำคอนเทนต์อะไรแบบนั้นไปแล้วบิมก็เลยรู้สึกว่าอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่บิมทำแล้วบิมมีความสุขมากๆแล้วยิ่งมีทุกคนคอยซัพพอร์ตกลายเป็นว่าบิมเริ่มแบบชอบมันมากขึ้นแล้วบิมเป็นคนที่ทำอะไรด้วยแพชชั่นเท่านั้นคือเหมือนแบบถ้าเราถ้าบิมรู้สึกว่าบิมไม่อยากทำคือบิมทำไม่ได้เลยจริงๆคือทุกอย่างที่บิมทำออกมาบิมทำเพราะความชอบส่วนตัวแล้วทำเพราะว่าความอยากทำทุกคนมันเป็นอย่างนั้นซะมากกว่าก็กลายเป็นว่าแบบคือบิมก็แฮปปี้มากๆกับงานตรงนี้แล้วก็แฮปปี้กับทุกๆคนด้วยก็มีคำถามหนึ่งก็คือจุดเริ่มต้นของการทำ YouTube คือเหมือนแบบเดี๋ยวจะมาเจาะหรือคำถามนี้นิดนึงก็คือจริงๆอย่างที่บอกคือใจบิมบิมอยากทำ YouTube มานานมากๆแล้วตั้งแต่บิมยังไม่เข้ามหาลัยเลยเพราะว่าบิมชอบดู YouTube แต่ว่ามันก็คือมีหลายสิ่งหลายอย่างแล้วตอนนั้นบิมก็รู้สึกว่าไม่รู้จะเริ่มยังไงดีคือแบบตัดต่อก็ไม่เป็นกล้องก็ไม่มีแต่โทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแล้วช่วงที่บิมกำลังจะเรียนจบคือเหมือนบิมยุ่งมากๆอย่างที่บิมบอกบิมถ่ายแบบมาตลอดนะคะตั้งแต่บิมเรียนแล้วคือแค่นั้นมันก็ยุ่งแล้วเพราะว่าทั้งเรียนทั้งทำงานบิมก็ไม่มีเวลาทำอะไรมากกว่านั้นเลยแต่ว่าพอช่วงที่บิมเรียนจบบิมก็เลยบอกตัวเองว่าเรียนจบแล้วไม่มีอะไรมาแบบติดอยู่ในใจแล้วอะไรเงี้ยมันเหมือนแบบเราเอาภาระตรงนั้นออกไปได้แล้วกลายเป็นว่าบิมอยากทำในสิ่งที่บิมอยากทำมากขึ้นแล้วก็เอาเวลาที่มีที่ว่างมาทำงานมาทำอันเนี้ยแบบ full time เลยเพราะว่าบิมไม่เคยสมัครงานที่ไหนบิมไม่เคยทำงานที่ไหนเลยก็คือบิมทำอันเนี้ยมาตั้งแต่บิมจบนะคะพอบิมจบปุ๊บบิมก็เลยมีเวลาว่างแล้วบิมก็เลยบอกตัวเองว่าโอเคเราต้องทำแล้วเพราะว่ามันคือสิ่งที่เราอยากทำแล้วบิมก็เลยเริ่มทำเลยก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นของ YouTube นะคะเอาจริงก็ไม่อยากเชื่อเลยว่าแบบตั้งแต่วันนั้นจนถึงวันเนี้ยตอนนี้คือแบบมี100,000 คนที่แบบ subscribe บีมที่ติดตามบีมแล้วก็
ดีใจมากๆเลยคือสมมติถ้าเจอกันที่ไหนอะไรเงี้ยสามารถเข้ามาทักได้เลยนะบางคนเหมือนเวลาบิมไปที่ไหนอย่างเงี้ยบางคนแบบว่าแบบมองแล้วก็ยิ้มแต่ว่าอาจจะแบบไม่กล้าเข้ามาทักอะไรอย่างเงี้ยก็คือสามารถเข้ามาทักได้เลยบิมก็อยากคุยกับทุกคนเหมือนกันก็คำถามต่อไปมีคนถามว่าแบบอยากให้พี่บีมพาทัวร์บ้านค่ะก็คือเหมือนแบบคอนโดที่บิมอยู่อันนี้ก็คือเป็นมุมใหม่ทุกคนอาจจะแบบแปลกตานิดนึงแต่ว่าใกล้แล้วเดี๋ยวแบบบิมขอจัดทุกอย่างให้เสร็จแล้วเดี๋ยวจะมาทำเป็นรูมทัวร์อีก EP หนึ่งแยกไปเลยนะคะอยากให้ทุกคนเห็นเหมือนกันแล้วก็มีคำถามว่าอยากทราบว่าเรียนคณะอะไรสาขาอะไรที่ม.ไหนคะติดตามจาก YouTube ทำไมถึงเก่งภาษาอังกฤษชอบสำเนียงมากเลยขอบอกไว้ก่อนจริงๆบิมไม่ได้เก่งไม่ได้แบบ fluent 100% นะคะแต่ว่าบิมเรียนอินเตอร์แบบโรงเรียนนานาชาติมาตั้งแต่เกรด2ก็คือคุกคีอยู่กับภาษาอังกฤษแบบไปที่โรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยมันก็เรียนเป็นภาษาอังกฤษช่วงแรกที่บิมจบไฮสคูลมาบิมเขียนภาษาไทยแทบไม่ได้เลยทุกคนคือทุกวันนี้เวลาพิมพ์บางคนอาจจะเห็นแบบบิมลงสตอรี่หรืออะไรเงี้ยยังมีใช้คำผิดหรือว่าแบบตัวอักษรสะกดผิดบ้างนะคะแต่ว่าก็พยายามพัฒนาเพราะว่ารู้สึกว่ามันสำคัญมากๆช่วงแรกๆตอนเด็กๆรู้สึกว่าไม่ภาษาไทยไม่สำคัญเลยเพราะว่าเราพิมพ์กับทุกคนเป็นภาษาอังกฤษอยู่แล้วเพื่อนกันก็คุยกันเป็นภาษาอังกฤษเราไม่จำเป็นต้องใช้ภาษาไทยอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราทำงานจริงๆแบบบิมมาใช้ชีวิตแบบคนทำงานคือบิมแบบ struggle มากๆบิมก็เลยรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้แล้วบิมต้องพัฒนาแล้วบิมก็พยายามเรียนรู้แล้วก็มีคนถามว่าทำไมถึงเลือกอาชีพนางแบบหรอคะก็ถ้าให้ตอบตามจริงนะคะคือบิมไม่ได้เลือกมันเป็นเหมือนแบบโอกาสที่เข้ามาพอดีแล้วบิมก็รู้สึกว่าบิมก็ชอบพอดีมันก็เป็นบิมก็ทำได้มันก็มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยคือจริงๆแล้วบิมเป็นคนที่ตอนเด็กๆบิมไม่รู้เลยว่าบิมชอบอะไรบ้างคือบิม lost ตลอดเวลาไม่เคยรู้ว่าโตขึ้นอยากทำอะไรพอได้มาทำงานด้านเนี้ยบิมก็เลยเริ่มแบบตกตะกอนกับตัวเองมาเรื่อยๆว่าจริงๆแล้วแบบสิ่งที่เรามีข้างในตัวที่เราอาจจะคิดว่ามันไร้สาระแต่ว่ามันสามารถเอามาพัฒนาเป็นคอนเทนต์หรือว่าเอามาทำเป็นงานแบบจริงจังได้มีอย่างเช่นที่บิมเริ่มธุรกิจบีด้าเนี่ยเพราะว่าบิมชอบศึกษาเรื่องวิตามินแล้วคือบิมเป็นคนแบบบิมชอบดูแลตัวเองมากๆแล้วก็ผิวบิมอยากผิวแบบผิวดีๆผิวนุ่มลื่นแบบผิวใสๆอะไรอย่างเงี้ยบิมก็คือจะแบบเหมือนชอบดูเรื่องวิตามินแล้วก็ลองมาหลายยี่ห้ออยู่แล้วนะคะจนบิมได้มาพัฒนาสูตรแล้วก็มาทำของตัวเองคือทุกอย่างที่บิมทำเป็นความชอบส่วนตัวแล้วบิมแบบทำแล้วบิมตั้งใจแบบเหมือนใช้เองหรือว่าไม่ว่าจะทำ YouTube บิมก็อยากจะ represent ให้มันเป็นตัวเองมากที่สุดนะคะประมาณนั้นคือจริงๆก็ไม่ได้เลือกอาชีพอะไรหรอกแต่ว่าบิมก็แบบจับทุกอย่างที่บิมรู้สึกว่าเราน่าจะทำได้แล้วก็ทำมันออกมาให้เต็มที่นะคะบิมรู้สึกว่าการที่เราทำทุกอย่างอย่างเต็มที่แล้วก็เหมือนพยายามให้ดีที่สุดสุดท้ายแล้วคือยังไงผลลัพธ์มันเห็นอยู่แล้วไม่มากก็น้อยเวลาบิมทำอะไรนะบิมไปให้สุดเลยบิมพยายามให้สุดเลยหรือว่าถ้าไม่มีปัญหาอะไรบิมจะบอกตัวเองตลอดบิมจะชอบพูดกับตัวเองว่าก็ไม่เป็นไรก็มาลองดูแล้วกันว่าปัญหามันจะมีได้มากแค่ไหนหรือว่าชีวิตเราจะใจร้ายกับเราได้มากแค่ไหนแล้วสุดท้ายแล้วยังไงเราก็ต้องผ่านไปให้ได้ถ้าเวลาที่เจอคอมเมนต์แย่ๆน้องบิมรับมือยังไงคะแต่คิดว่าน่าจะไม่ค่อยมีเพราะน้องน่ารักมากขอบคุณนะคะก็เวลาเจอคอมเมนต์แย่ๆหรอถามว่ามีไหมมันก็มีบ้างคือบิมก็เจอบ้างหรือว่าแต่ว่าถ้าให้พูดตามตรงก็คือไม่ได้บ่อยขนาดนั้นแต่ทุกครั้งที่บิมเจอมันก็อาจจะเป็นคอมเมนต์ที่แบบติชมมากกว่าคืออาจจะแบบน้องบีมแบบไม่ควรจะทำแบบนี้นะคะไม่ควรจะพูดแบบนี้นะคะหรือว่าอะไรประมาณนั้นนึกออกปะซึ่งถ้าเป็นคอมเมนต์สไตล์นะบีมรู้สึกว่าบีมโอเพนมากๆบีมเป็นคนที่โอเพนมากๆบีมอยากให้คนแบบพูดกับบีมอยากให้คนสอนบีมว่าสิ่งไหนที่มันไม่โอเคสิ่งไหนที่เราควรจะปรับนะเพราะว่าบิมอยากเป็นคนที่ดีขึ้นนะบิมอยากแบบรู้ว่าตัวเองไม่ดียังไงบ้างแล้วเราสามารถปรับปรุงตรงไหนได้บ้างนะคะเพราะว่าเราอ่านแล้วเรารู้สึกว่าก็จริงมันเป็นโมเมนต์มันเป็นเหมือนแบบมุมมองหรือ perspective ที่เราลืมคิดไปมันมีคนคิดแบบนี้นะแล้วจริงๆแล้วเราก็ไม่ควรจะทำสิ่งนี้จริงๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็คือเอากลับมาคิดกับตัวเองมันจำเอาไว้ว่าเราไม่ควรจะทำแบบนี้เพราะว่ามันเป็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยคือบิมไม่ได้ซีเรียสแต่ว่าถ้าเป็นคอมเมนต์ที่เหมือนว่าหรือว่าด่าในสิ่งที่มันแบบไม่ใช่เรื่องอะไรอย่างเงี้ยบิมก็มีเสียใจนะบิมก็จะเสียใจบิมก็จะงงว่าแบบเราทำอะไรเขาหรอหรือว่าเราทำอะไรไม่ดีทำไมถึงเขาต้องมาว่าเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า at the end
วิมก็รู้สึกว่าทุกคนมีชีวิตของตัวเองแบบเขาก็แค่มาคอมเมนต์โดยที่เขาไม่ได้คิดหรือว่าเขาไม่ได้มาแคร์ความรู้สึกเราด้วยแล้วถ้าเราไปทุกข์กับตรงนั้นอ่ะมันจะมีแค่เรานะที่ทุกข์อ่ะมันจะมีแค่เราที่เสียใจเขาไม่ได้มาเสียใจกับเราเขาแค่ปล่อยระเบิดทิ้งเอาไว้แล้วเราอ่ะต้องเป็นคนรับถ้าบิมมีเวลาว่างอ่ะบิม rather แบบ spend มันกับ positive comment หรือว่าเพื่อนคนรอบตัวครอบครัวดีกว่าที่จะนั่งแล้วก็แบบไปเครียดกับคอมเมนต์ที่แบบที่มันไม่โอเคอะคำถามต่อไปนะคะก็คือประเทศที่ชอบไปมากที่สุดค่ะคือประเทศที่ชอบมากกับประเทศที่ชอบไปอ่ะมันไม่เหมือนกันบิมอยากตอบทั้งสองอันคือประเทศที่บิมชอบไปอ่ะถ้าสำหรับตอนนี้นะบิมขอตอบว่าเป็นญี่ปุ่นเพราะว่าอาหารอร่อยขนมแล้วก็แบบการเดินทางสะดวกคนน่ารักแบบที่เที่ยวทุกอย่างมันอำนวยไปหมดเลยบิมรู้สึกว่าแบบให้บิมไปทุกเดือนก็ได้อ่ะแต่ว่าไม่มีเงิน แต่ประเทศที่บิมชอบจริงๆอ่ะคืออเมริกาคือบิมชอบตั้งแต่ครั้งแรกที่บิมไปตอนเด็กๆแล้วอ่ะแล้วบิมก็รู้สึกว่าประเทศนี้มันเป็นประเทศที่อยู่แล้วมีความสุขอยู่แล้วรู้สึกเหมือนบ้านแบบ feels like home อ่ะไม่ได้เหมือนเรามาเที่ยวแล้วทุกอย่างมันดูแบบโอ้ยดีจังเลยแบบถ้าเราเกิดเป็นคนที่นี่มันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยก็คือประเทศอเมริกาเป็นประเทศที่บิมชอบแต่ประเทศญี่ปุ่นคือประเทศที่บิมชอบไปเก็ตชะ มาถึงคำถามที่แบบบิวเชื่อว่าน่าจะเป็นหนึ่งในคำถามที่คนอยากรู้มากที่สุดนะคะแบบคนถามเข้ามาเยอะมากก็คือเรื่องแบบความรักเรื่องแฟนอะเรื่องหัวใจช่วงนี้มีอัปเดตกันหน่อยไหมคะอยากเห็นโมเมนต์หวานๆของพี่บีมรีวิวมุมมองความรักแล้วแบบมีแฟนหรือยังคะอะไรประมาณนี้ก็จริงๆแล้วว่าอย่างที่ทุกคนรู้คือบีมไม่เคยพูดที่ไหนเลยแบบไม่ว่าจะใน IG ใน YouTube หรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะบีมจะไม่ค่อยได้พูดถึงเรื่องนี้เท่าไหร่ก็คือบิมเลิกมาสักพักแล้วก็คนล่าสุดที่บิมคบคือบิมคบมา4 ปีคือตั้งแต่19แล้วตอนนี้บิม23ไม่รู้คือพอพูดถึงเรื่องนี้บิมรู้สึกแบบบิมแบงค์มากๆแต่ว่าก็จริงๆบิมเป็นคนข้างรักนะแล้วบิมก็แบบติดสกินชิปด้วยบิมรู้สึกแบบบิมแบบอยากอยู่ใกล้เขาตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าบิมมีแฟนนะก็นั่นเลยค่ะเดี๋ยวบิมสัญญาว่าแบบบิมจะโอเพนให้มากกว่านี้แล้วก็แบบสมมติถ้ามีความสัมพันธ์ในต่อไปก็เดี๋ยวไว้จะมาอวดทุกคนนะคะ ก็อีกคำถามที่ได้รับค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะคะก็คืออยากรู้ว่าคุณบีมมีวิธีฮีลใจในวันที่เป็นแบดเดย์ยังไงหรอคะหรือว่ามีวิธีจัดการกับความเครียดยังไงคะก็จริงๆบีมเป็นคนที่ไม่ได้รับมือกับแบบแบดเดย์ได้ดีขนาดนั้นถ้าเป็นแบบยิ่งเมื่อก่อนหนักเลยคือบีมจะรู้สึกว่าแบบบีมเบรกดาวน์มากแบบโอ๊ยทำไมเราต้องเจอเรื่องนี้ด้วยทำไมถึงมันไม่เป็นในแบบที่เราอยากเป็นอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเราทำงานมาเรื่อยๆแล้วเราโตขึ้นบีมปล่อยวางเยอะขึ้นมากๆแล้วบีมก็รู้สึกว่า it is what it is คือไม่ว่าอะไรจะเกิดเราควบคุมไม่ได้ external factor ทุกอย่างที่เราควบคุมไม่ได้มันเกิดขึ้นแล้วเราต้องยอมรับมันคือการที่เรายอมรับอะไรสักอย่างมันเป็นเครื่องมือปกป้องเราด้วยก็คือเวลาที่สิ่งแย่ๆเกิดขึ้นแล้วเราควบคุมไม่ได้บีมบอกตัวเองตลอดว่าเราทำอะไรไม่ได้เราเครียดไปเราก็ทำอะไรไม่ได้เราแค่รับรู้แล้วเราหาวิธีแก้แบบเราสามารถทำวิธีอื่นได้ไหมหรือว่าแบบเป็นแบบอื่นได้ไหมอะไรแบบนี้มากกว่าคือบิมจะไม่จมปลักแล้วคือบิมเป็นคนที่ move on เร็วมากๆเพราะว่าบิมไม่ชอบเสียเวลากับอะไรทั้งนั้นบิมรู้สึกว่าสมมติว่าถ้าเราจะต้องเศร้าเรื่องนี้อีกสัก2 อาทิตย์แล้วเราจะทำอะไรไม่ได้เลยมันคุ้มจริงๆหรอ2 อาทิตย์ที่เราเสียไปแบบที่เราไม่ได้ทำอะไรคำถามนึงนะคะคำถามนี้บิมอยากตอบมากเลยก็คือพี่บิมมีสไตล์การแต่งตัวที่ชอบมากๆไหมคะแล้วเป็นสไตล์แบบไหนพี่หาสไตล์ตัวเองที่ชอบยังไงเหรอครับจริงๆคือบีมเป็นคนที่ชอบแต่งตัวมากๆแบบซื้อเสื้อผ้าคือซื้อไม่หยุดเท่าไหร่ก็ไม่พอนะคะแล้วก็ไม่มีสไตล์แบบตายตัวเหมือนแบบมันเปลี่ยนไปตามช่วงอายุเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้ที่บีมชอบก็คือจะเป็นเหมือนกางเกงคาร์โก้แพนท์กับท็อปแบบแทงท็อปที่มันน่ารักอะไรอย่างงี้นะคะจริงๆบิมจะไม่ค่อยแต่งตัวหวานๆเลยไม่ใช่สายหวานบิมจะเป็นสายแบบเท่ๆนิดนึงมากกว่าบิมจะชอบใส่แบบอะไรที่มันดูค่อนข้างที่จะสตรีทหรือไม่ก็แบบเป็นเดรสแบบสวยๆไปเลยอะไรประมาณนั้นก็มาพูดถึงเรื่องการออกกำลังกายแล้วก็การคุมอาหารนะคะก็คือจริงๆบีมออกกำลังกายมาได้ประมาณปีกว่าใช่แต่ว่าไม่ได้ออกทุกวันนะบิมจะออกแค่อาทิตย์ละประมาณ 1-2 ครั้งแค่วันที่บิมว่างก็เรื่องของการคุมอาหารก็คือเมื่อก่อนบิมจะกินแค่2 มื้อก็คือข้าวเที่ยงกับข้าวเย็นมันเป็นช่วงที่บิมหนักประมาณ45แล้วบิมก็พยายามแบบลดเพราะว่าบิมรู้สึกว่าบิมอยากหนักสัก43ซึ่งตอนนี้กำลังพอดีสำหรับบิมนะคะก็บิมเลยปรับมากิน3 มื้อคือกิน
แบบอีกมื้อนึงคือหลังจากตื่นนอนบิมกินไม่เกิน2ชั่วโมงบิมจะกินแล้วแต่ว่ากินให้มันถึงก็คือกินโปรตีนแล้วก็กินข้าวกินผักอะไรแบบนี้คือเอาให้มันเป็นอาหารที่มันครบ5หมู่ใน3มื้อมันก็โอเคแล้วนะคะหรือบางทีถ้าบิมเร่งรีบบิมก็จะกินเป็นโปรตีนเชคเอาก็คือหลักๆคือเน้นให้โปรตีนถึงแล้วก็ถามว่าลดแป้งไหมก็พยายามลดแต่ว่าไม่ได้ตัดนะคะก็คือยังกินข้าวอยู่เพราะว่าข้าวมันให้พลังงานแล้วก็มันทำให้เราอิ่มพอเราอิ่มเราจะไม่กินจุกจิกแต่ถามว่าบิมกินขนมไหมบิมกินขนมคือบิมแค่บาลานซ์เฉยๆว่าเฮ้ยเมื่อวานเรากินเยอะเดี๋ยววันนี้เรามากินดีกว่าไม่ได้มีฟิกซ์แล้วก็ไม่ได้เคร่งอะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันก็เครียดบิมก็ใช้ชีวิตตามปกติบิมชอบกินขนมหวานมากๆบิมก็กินขนมหวานแต่แค่ถ้าเกิดว่าบิมเลือกได้บิมกินคนเดียวอะไรเงี้ยบิมก็อาจจะเลือกเป็นอาหารที่มันค่อนข้างที่จะคลีนนะคะแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือน้องบิมชอบปาร์ตี้ไหมคะไม่ค่อยเห็นน้องไปดื่มเลยก็สำหรับแบบเรื่องการเที่ยวเรื่องการดื่มอะไรอย่างนี้ใช่ปะก็คือถ้าบิมตอบตามตรงคือบิมเที่ยวเหมือนกันแล้วก็เวลาบิมไปคือบิมก็จะไปกับเพื่อนแบบแก๊งเดิมๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือไปเที่ยวกันตามปกติวันศุกร์วันเสาร์อะไรอย่างงี้นะคะแต่ว่าถามว่าดื่มไหมคือบิมไม่ดื่มเพราะว่าบิมเป็นคนคออ่อนมากๆแล้วก็เหมือนไม่รู้ว่าแพ้แบบแพ้จริงๆหรือว่าแค่คออ่อนคือบิมกินปุ๊บอะประมาณ1แก้ว2แก้วบิมอ้วกแล้วอะแต่ว่ามันไม่ได้คันหรืออะไรนะแต่ว่าคือตัวบิมจะแดงแล้วก็บิมรู้สึกแบบไม่ค่อยสบายอะมันไม่รู้เหมือนกันนะคือทุกครั้งที่บิมกินแอลกอฮอล์ไม่ใช่แค่เหล้านะแบบทุกอย่างเลยไวน์หรือว่าแชมเปญแบบอะไรอย่างเงี้ยคือบิมกินแล้วบิมรู้สึกบิมไม่ชอบอะบิมก็เลยไม่กินนะคะเวลาไปเที่ยวก็คือไม่กินแบบถ้าจะกินมากสุดก็คือ1แก้วอะไรเงี้ยกินเป็นเพื่อนเฉยๆแต่ก็ส่วนใหญ่ที่ไปเที่ยวคือบิมชอบเจอเพื่อนแบบไปเต้นไปร้องเพลงหรืออะไรอย่างนั้นซะมากกว่าแบบไป enjoy moment กับเพื่อนแต่ว่าไม่ได้เน้นแบบเรื่องดื่มเพราะว่าบิมไม่ดื่มเลยคำถามนี้นะคะชอบทานอะไรเป็นพิเศษแล้วก็พวกอาหารที่บิมชอบนะคะบิมเป็นคนกินง่ายก็ไม่ง่ายขนาดนั้นไม่รู้แป๊บนึงคือบิมไม่กินเผ็ดบิมไม่กินเผ็ดเลยนะคะแล้วก็ไม่ชอบอาหารกลิ่นแรงๆแบบสิ่งที่บิม enjoy จะเป็นแบบอย่างที่เห็นบิมจะชอบกินสลัดเพราะว่าบิมชอบกินจริงๆแล้วก็เป็นพวกอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นแบบเป็นซูชิกับปลาอะไรที่มันเป็นแบบง่ายๆอาหารเด็กๆชอบกินอาหารจืดคือบิมไม่กินเผ็ดแล้วบิมก็ไม่พยายามเพราะบิมไม่ชอบกินแล้วมันทรมานก็เลยจะไม่ได้ enjoy แบบรสแซ่บๆแบบนั้นนะคะจะชอบรสแบบจืดๆมากกว่าคำถามนี้นะคะก็คืออยากทราบวิธีในการเก็บเงินและแบ่งเงินมาใช้มีการลงทุนอะไรเพิ่มเติมบ้างไหมคะก็เรื่องการเงินนะคะก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เซนซิทีฟมากๆคือส่วนตัวบิมเก็บไว้หลายบัญชีบิมมีหลายบัญชีมากๆแล้วบิมก็จะโน้ตเอาไว้เลยบัญชีนี้สำหรับอันนี้บัญชีนี้สำหรับอันนี้แล้วก็ยิ่งบิมเป็นฟรีแลนซ์บิมดูแลทุกอย่างแบบการเงินของตัวเองทั้งหมดนะคะบิมทำรายรับรายจ่ายคือ income statement ทุกเดือนบิมจดแบบดีเทลมากๆว่าค่าใช้จ่ายบิมคืออะไรบ้างบิมจ่ายไปกับอะไรบ้างเดือนนี้บิมต้องspendเท่าไหร่แล้วบิมรายรับบิมเท่าไหร่เอามาหักลบกันเหลือเท่าไหร่แล้วก็เซฟวิ่งบิมเหลือเท่าไหร่คือบิมทำทุกอย่างแบบดีเทลมากๆคือทุกเดือนบิมเห็นเลยว่าค่าใช้จ่ายบิมอะไรแล้วอะไรที่มันมากเกินไปในเดือนต่อไปบิมก็จะเตือนตัวเองแล้วว่ามันไม่ใช่เรื่องนะบางทีช้อปปิ้งไปแบบว่าหลายๆหมื่นอย่างเงี้ยมันก็ไม่โอเคไหมก็รู้สึกว่าการทำ income statement ทำให้เราเห็นว่าแบบเราใช้จ่ายกับอะไรแล้วเราแบบรายรับเราเท่าไหร่มันทำให้เราแบบรู้ตัวตลอดเวลาว่าการเงินเราอยู่ในสเตจไหนนะคะเรามีลงทุนอะไรเพิ่มไหมก็คือบิมเล่นหุ้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าก็คือไม่ค่อยมีเวลาดูมันก็อาจจะไม่ได้แบบอะไรขนาดนั้นแต่ก็เป็นอีกหนึ่งการลงทุนที่บิมลงทุนไว้เนาะก็อีกคำถามหนึ่งนะคะก็คือพี่บิมเคยรู้สึกหมดแพชชั่นในบางอย่างที่กำลังทำอยู่บ้างไหมคะเหมือนทำสิ่งนั้นอยู่ดีๆก็รู้สึกว่ามาผิดทางคือคำถามเนี้ยมันแบบมันจึกมากเลยคือมันจี้ใจมากคือจะบอกว่าบิมรู้สึกอย่างนั้นแล้วก็แบบเป็นในหลายๆครั้งด้วยคือเหมือนในเส้นทางการทำงานตรงเนี้ยมันต้องใช้แพชชั่นเยอะมากๆแล้วแบบมันต้องแบบเอาตัวเองลงไปคุกคีกับสิ่งนั้นเยอะมากๆกลายเป็นว่าเหมือนบางช่วงที่บิมทำมันเยอะๆบิมต้องแบบใส่ทุกอย่างเข้าไปในตรงนั้นใช่ปะเหมือนพอมันจบปุ๊บแล้วบิมถอยออกมาปุ๊บแล้วบิมก็จะรู้สึกว่าแบบบิมไม่เหลืออะไรในสมองแล้วแบบเราไม่เหลือแพชชั่นแล้วคือมันเหนื่อยมากเราใส่ทุกอย่างไปหมดแล้วกลายเป็นว่าเหมือนแบบเราหมดไฟไปแล้วอะไรเงี้ยซึ่งบิมเชื่อว่ามันน่าทุกคนหลายๆคนก็น่าจะเคยเจอแล้วไม่ใช่แค่สายงานนี้คือบิมรู้สึกมันสามารถเกิดขึ้นได้ในทุกๆสายงานนะคะแต่ว่าสิ่งที่บิมดีลกับมันหรือว่าโอเวอร์คัมมันได้เนี่ยก็คือบิมจะสเต็ปแบ็คทุกครั้งแล้วบิมก็จะหาอินสปิเรชันใหม่ๆเอาตัวเองไปอยู่ในที่ใหม่ๆอาจจะพักแล้วก็ไปเที่ยวจะแค่แบบไปต่างจังหวัดหรือว่าไป
ไปเที่ยวในกรุงเทพไปเดินเล่นห้างคนเดียวเวลาที่บิมใช้ชีวิตแบบใช้เวลาคนเดียวมันจะทำให้บิมมีความคิดแบบเหมือนสิ่งต่างๆแบบเข้ามาแล้วเราจะคิดอะไรได้มากขึ้นบิมชอบทำอย่างนั้นก็คือบิมจะเหมือน spend a day alone อะพี่บิมไม่ได้ทำ YouTube พี่บิมอยากทำอะไรคะถ้าบิมไม่ได้ทำ YouTube บิมก็คงทำธุรกิจอะไรสักอย่างแล้วก็ขายของก็อย่างเช่นที่บิมทำบีด้าตอนนี้นะคะบิมก็รู้สึกว่าคือบิมชอบทั้งสองสายงานเลยอะไม่ว่าจะเป็นตรงนี้หรือว่าธุรกิจของตัวเองนะคะแต่ว่าในอนาคตตอนที่บิมโตขึ้นสัก30อะไรอย่างเงี้ยบิมก็คงแบบว่าอาจจะไม่ได้บิมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นยังไงแบบทุกคนอาจจะเลิกดูบิมไปแล้วก็ได้ตอนที่บิม30อะบิมก็คงจะไปเน้นแบบธุรกิจมากกว่าแต่ว่าสำหรับตอนนี้ก็คือบิมก็ยังชอบทั้ง2อันนะคะแล้วก็แบบจะพยายามทำทั้ง2ด้านให้มันดีที่สุดโอเคก็หมดแล้วสำหรับ Q&A ในคลิปนี้นะคะบิมว่าต้องเป็นคลิปที่ยาวมากๆแน่ๆเลยคือบิมพูดจนบิมแบบเจ็บคอยังไงก็อยากจะขอบคุณทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาดูคลิปนี้แล้วก็ที่แบบมาคอยดูคลิปบิมทุกๆคลิปแล้วก็มาซัพพอร์ตกันนะคะกด subscribe อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบคุณมากๆมากๆจริงๆแบบถ้าไม่มีซัพพอร์ตจากทุกคนนะคะก็คงไม่มีบิมในวันนี้แล้วก็คงแบบไม่ได้มีหลายๆคลิปออกมาให้ทุกคนดูนะคะก็อยากบอกอีกครั้งว่าดีใจมากๆที่มีทุกคนแล้วก็สัญญาว่าจะทำคอนเทนต์แล้วก็แบบทำงานในตรงนี้แบบพาร์ทของบีมให้ดีที่สุดก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวยังไงเจอกันคลิปหน้านะบ๊ายบาย